สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการตัดฉากหลังด้วยกล้องอินฟราเรดแบบเรียลไทม์เพื่อใส่สิ่งแวดล้อมเสมือนวัสดุอุปกรณ์ในการใช้ในการตัดฉากหลังแบบเรียลไทม์นะครับก็คือกล้องนะครับที่ชื่อว่า Kinex นะครับเป็นเวอร์ชัน2นะครับเพราะเนื่องจากว่ากล้องเวอร์ชัน1นะครับค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดสูงนะครับเรื่องของการใช้งานนะครับเรื่องของการเขียนโค้ดเพื่อที่จะทำการใช้งานนะครับต่อยอดลงไปนะครับก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเราจึงแนะนำในเรื่องของการใช้งานตัว Kinex นะครับเป็น Windows เวอร์ชัน2นะครับระบบปฏิบัติการที่เราใช้นะครับก็จะเป็น Windows นะครับ Windows 8 Windows 8.1 Windows 10นะครับอันนี้เราก็ทำการทดสอบแล้วนะครับว่าการใช้งาน Windows 8 Windows 8.1 Windows 10เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสถียรนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ก็จะมีจำเป็นต้องมีพอร์ต USB 3นะครับก็จะมีเราสามารถสังเกตได้ง่ายก็คือมีแถบนะครับไส้ข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเราก็จะสามารถที่จะใช้กับพอร์ต USB 3.0 ได้นะครับแล้วก็ตัว Windows เองนะครับก็ต้องทำการลงนะครับ .NET Framework นะครับ 4.5 หรือว่าสูงกว่าขึ้นไปนะครับเรามาดูนะครับเรื่องของตัวการตัดฉากหลังแบบเรียลไทม์นะครับทำไมเราต้องมีการตัดฉากหลังแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าในการใช้นะครับ Mixed Reality นั้นนะครับเรามีเรื่องของการใช้ฉากหลังที่เป็นฉากหลังที่เป็นบริบทณเวลานั้นนะครับก็คือเป็นสภาพแวดล้อมจริงนั่นเองนะครับซึ่งการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วเราตัดฉากหลังออกนะครับลักษณะของการทำงานมันจะคล้ายกันกับการทำงานของโฮโลแกรมนะครับโฮโลแกรมนั่นเองนะครับก็คือเราสามารถที่จะนำคนนะครับหรือว่ามีการถ่ายทอดนะครับตัวลักษณะของการเรียนการสอนนะครับซึ่งเป็นคนนะครับเป็นคนเดี่ยวๆยืนอยู่นะครับซึ่งสามารถที่จะตัดฉากหลังออกนะครับแล้วก็สามารถทำให้เขาไปยืนตรงนั้นนะครับก็คือไปยืนตรงที่เราต้องการให้เขายืนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับแต่ว่าลักษณะการใช้งานของตัว MR เองนะครับเป็นการให้เขาไปยืนอยู่ในตำแหน่งนะครับที่มาร์กเกอร์วางอยู่หรือนะครับเป็นตำแหน่งที่เราต้องการให้เขายืนในสภาพแวดล้อมจริงณเวลานั้นนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะครับตัว source code นะครับตัว source code ที่เราใช้สำหรับการทำงานตัดฉากหลังนะครับโดยปกติแล้วนะครับตัว source code เราจะใช้เป็น C# นะครับซึ่งมีความค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนนะครับง่ายนะครับเรื่องของการใช้ background removal tool นะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็น green screen นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้ใช้ green screen แล้วนะครับก็คือสามารถที่จะ detect ในส่วนของตัวที่เป็นขอบของตัวคนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วตัวคนเราก็จะเรืองแสงอยู่แล้วนะครับก็คือมันถ้าหากเราส่องด้วยอินฟราเรดมันก็จะด้วยกล้องอินฟราเรดเราก็จะมองเห็นอยู่แล้วว่าเรามีขอบอยู่นะครับลักษณะของการที่ใช้งานนะครับก็คืออยู่ห่างไปนะครับไม่เกิน2เมตรนะครับโดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตรถึง2เมตรนะครับประมาณนั้นก็คือจะไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะให้เห็นทั้งตัวนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่เห็นทั้งตัวก็จะเห็นเฉพาะครึ่งตัวก็ได้นะครับแต่ว่าโดยปกติเวลาเราตัดฉากหลังนะครับหรือว่าเราเก็บข้อมูลเราก็จะเก็บเต็มตัวนะครับขั้นตอนในการพัฒนานะครับก็คือเรื่องของการเปิดโปรเจกต์นะครับก็คือเป็น Windows Project นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกVisual Studio นะครับก็เราก็ทำการเปิด Windows Project ขึ้นมานะครับใส่ Image Control ลงไป
นะครับซึ่ง Image Control เองก็อยู่ในตัวโปรเจกต์ที่เราเปิดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มตัว Microsoft Kinect.dll ขึ้นไปนะครับซึ่งตัว Microsoft Kinect.dll ก็จะทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานตัวฮาร์ดแวร์นะครับเข้าถึงตัวฮาร์ดแวร์ของตัว Kinect ได้นะครับซึ่งทาง Microsoft ก็ได้เปิดให้เราใช้ผ่านตัว DLL ตัวนี้นะครับจากนั้นแล้วก็ทำการนำเข้า Script C# นะครับซึ่งตัว Script C# นั้นนะครับก็สามารถที่จะหาได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับนะครับวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้งานนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับรูปแบบที่เราเปิดขึ้นมานะครับเราเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะดูทางด้านนะครับขวามือเราจะเห็นว่าเรามีตัวที่เป็น main window.xaml อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวข้อมูลต่างๆนะครับตัว source code นะครับเราเป็น C# script เราก็ใส่เข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวอยู่ทางด้านขวานะครับก็จะมีตัว C# script ซึ่งเป็น background removal tool.cs นะครับก็คือ C# นั่นเองนะครับตรงนั้นก็ทำให้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเป็น Kinect background removal tool เนี่ยมันสามารถที่จะรันผ่านนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็ดูไปที่นะครับตัว source code นะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับผมก็ให้ดูในเรื่องของ source code ว่าเราจะเปลี่ยนฉากหลังเป็นอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้ใส่ฉากหลังอะไรลงไปมันก็จะเป็นโดยปกติเราจะใส่ฉากหลังที่เป็นฉากหลังแบบสีทึบนะครับก็คือปกติอาจจะใส่เป็นกรีนสกรีนลงไปเลยก็ได้นะครับเราอาจจะไม่ต้องใส่เป็นสนามกีฬาอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ก็คือถ้าหากว่าเราใส่สีทึบไปเลยนะครับก็คือเป็นสีเขียวเลยเงี้ยเวลาเราไปตัดต่อนะครับมันก็จะง่ายต่อการตัดต่อนะครับก็เช่นเราใส่สีเขียวนะครับสีเขียวเรืองแสงมันก็จะเป็นกรีนสกรีนนะครับแล้วเราก็เอาไปตัดต่อในวิดีโอeditor ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ remove ฉากหลังทิ้งไปง่ายๆนะครับแล้วก็เวลาเรานำไปพัฒนาตัว MR นะครับเราก็สามารถที่จะยกไปใช้ได้เลยทันทีนะครับในการเพิ่มนะครับ Microsoft Kinect.dll นะครับลงไปในตัว reference เองนะครับเราก็กดเข้าไปที่ตัว reference นะครับทางด้านภาพทางด้านซ้ายมือนะครับท่านจะเห็นว่ามันจะมีตัว reference อยู่ใช่ไหมครับให้เราคลิกเลือกที่ตัว reference ตัวนั้นนะครับจากนั้นแล้วก็เข้าไปนะครับพอคลิกคลี่มันออกมานะครับก็จะพบกับตัว Microsoft.Kinect นะครับตรงนี้ก็จะเป็น DLL อยู่แล้วนะครับก็จะทำการเพิ่มแล้วก็ add เลือกเข้าไปนะครับในโปรเจกต์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการนำเข้านะครับ C# script นะครับตัวนี้เราก็ลากเข้าไปได้ตรงๆเลยนะครับซึ่งถ้าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะค้นเจอนะครับก็คือ search หาจากตัว background removal tools.cs ใน Google ก็จะพบเจออยู่ครับก็คือจะหาได้ไม่ยากนักนะครับซึ่งเราก็จะนำเอาตัวเนี้ยนะครับเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ซึ่งชื่อว่า Kinect Background Removal นะครับตัวนี้เราก็จะเห็นว่าลักษณะของการทำงานต่างๆนะครับมันก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไม่ใส่ตัวฉากหลังอะไรลงไปนะครับเราก็คือเป็นสีล้วนๆเลยนะครับแต่ในกรณีที่เราใส่ฉากหลังลงไปนะครับมันก็จะเป็นการตัดฉากหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนฉากหลังแบบเรียลไทม์ลงไปยกตัวอย่างเช่นนะครับภาพนี้นะครับก็คือลากล้องนะครับตัวกล้องตัว Kinect เนี่ยจะวางอยู่ทางด้านซ้ายนะครับซ้ายของรูปภาพนะครับแล้วก็นะครับจ้องไปอยู่ที่ตัวผู้ทดสอบนะครับผู้ทดสอบก็จะยืนอยู่นะครับจะเห็นว่าผู้ทดสอบไม่ได้ยืนอยู่ด้านหลังนะครับไม่ได้ยืนอยู่หน้าตัวกรีนสกรีนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาฉากหลังเนี่ยไปซ้อนทับนะครับว่าให้ตัวผู้ทดสอบเนี่ยวางนะครับเขายืนอยู่ที่สนามกีฬานะครับอยู่ที่ใดที่1
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการมองภาพนะครับแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นการตัดฉากหลังโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้กรีนสกรีนแต่อย่างใดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเอามาซัพพอร์ตในส่วนของตัว Mixed Reality นะครับในกรณีที่เราต้องการสร้างพัฒนาสื่อนะครับตัวคอนเทนต์ที่เราจะนำมาวางไว้ใน Mixed Reality นะครับประเภทแบบประมาณว่าเป็นวิดีโอนะครับลักษณะที่เป็นโฮโลแกรมนะครับซึ่งมันจะทำให้ตัวคอนเทนต์นั้นนะครับมีความน่าสนใจแล้วก็คอนเทนต์นั้นนะครับมีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นการพัฒนาคอนเทนต์ด้วยวิดีโอนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องปั้น 3D อะไรจำนวนมากมายนะครับ